เริ่มต้นเราจะต้องเลือกชิปที่เป็นสมองให้เครื่องซักผ้าก่อนโปรเจกต์นี้เราต้องการให้ใช้โทรศัพท์ควบคุมได้จึงต้องใส่ชิปที่สามารถลงระบบปฏิบัติการอย่าง Linux ได้นั่นก็ต้องใช้บอร์ดชิป ARM ที่มีราคาสูงหน่อยราคาจะอยู่ที่ราว 1,000 ถึง 3,000 บาทแล้วแต่รุ่นนะครับสามารถใช้ได้หลายรุ่นแต่ถ้าอยากประหยัดงบหน่อยก็สามารถตัดส่วนที่ใช้โทรศัพท์ควบคุมออกไปแล้วทำเป็นปุ่มกดแทนก็ได้ครับก็จะลดค่าชิปเหลือแค่หลักร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง เพื่อจะควบคุมการเปิดปิดเติมน้ำเดรนและหมุนซักต้องมีโมดูลรีเลย์4 Channels ซึ่งบอร์ดนี้ราคาราว 100 ถึง 300 บาท แล้วแต่ยี่ห้อ ของจีนก็จะถูกหน่อย ปกติแล้วบอร์ดรีเลย์แบบนี้จะควบคุมด้วยไฟ 5 โวลต์ แต่ชิป RM ของเรานั้นจะมีแรงดันแค่ 3 โวลต์เท่านั้นนะครับ ดังนั้นเราจึงต้องทำวงจรแปลงจาก 3 ไป 5 โวลต์เพื่อสั่งโมดูลรีเลย์นี้ได้ การทำวงจรนี้เราจะใช้ทรานซิสเตอร์ BC547 ซึ่งมีราคาถูกหาง่ายในตลาดทนทานสูงผมออกแบบให้ขา C มีกระแสไม่เกิน 10 มิลลิแอมป์เท่านั้นนะครับเพราะเราใช้เป็นโหมดสวิตช์ไม่จำเป็นต้องมีกระแสสูงใช้กฎของโอห์มเพื่อคำนวณเลือกค่าตัวต้านทานแล้วบัตรกรีวงจรเสร็จแล้วก็จะเป็นตามรูปนี้ครับนำบอร์ดมาประกอบใส่กล่องและเชื่อมต่อสายให้เรียบร้อย หลังจากที่เราทำกล่องวงจรแล้ว เราก็จะใส่ตัวเติมน้ำเข้าไป ซึ่งตัวนี้เป็นอะไหล่เครื่องซักผ้าอัตโนมัติที่หาง่ายในตลาด ราคาหลักร้อยเท่านั้นเอง ตัวที่ผมใช้จะใช้ไฟกระแสตรง 12 โวลต์ทำการเจาะรูและยึดติดกับเครื่องตามนี้ครับ และเดินสายเข้าโมดูล Relay Channel ที่ 1 มาถึงขั้นต่อไป เราจะใส่ตัวเดรนน้ำ ซึ่งตัวนี้จะใช้ไฟ 220 โวลต์ และเดินสายเข้าโมดูล Relay Channel ที่ 2 ผมได้ยึดโดยแค่ติดกาว 2 หน้า 3M แบบแรงยึดสูง และยิงปืนกาวเสริญเท่านั้นเองครับ จากที่ใช้ซักจริงมาเป็นร้อยรอบก็ยังอยู่ดีครับ ของ 3M เขาเหนียวดีจริงๆ ขั้นต่อไปเราจะเชื่อมสายสั่งซัก เปิดหลังเครื่องซักผ้า จะมี 3 สายที่เชื่อมกับไทม์เมอร์ซักผ้าที่เราใช้กัน ให้ตัด 3 สายนี้ออกจากไทม์เมอร์ซักผ้า สมมุติเรียกว่าสาย 1 2 และ 3 และให้สาย 1 เป็นสายคอมมอน ถ้าเราปอกสายไฟ เอาสาย 1 ไปแตะสาย 2 ก็จะหมุนตามเข็ม แต่ถ้าเราเอาสาย 1 ไปแตะสาย 3 ก็จะหมุนทวนเข็ม ง่ายๆแบบนี้เลย แต่ระวังนิด สายคอมมอนนี้เป็นไฟ 220 โวลต์ ตอนทดสอบให้ระวังอันตรายจากไฟดูดนะครับ เมื่อเจอสายคอมมอนแล้ว ให้เดินสายเข้าโมดูล Relay Channel ที่ 3 สำหรับหมุนตามเข็ม และ Channel ที่ 4 สำหรับหมุนทวนเข็ม เมื่อเชื่อมสายไฟสั่งเครื่องซักผ้าครบแล้วให้ยึดกล่องนี้ไว้กับเครื่องซักผ้าแต่ตอนอบผ้าเครื่องจะสั่นพอสมควรผมเลยคิดว่ายึดกล่องไว้ข้างนอกดีกว่าและขั้นต่อไปเราจะมาทดสอบสั่งงานเครื่องซักผ้าด้วยการรีโมทไปที่ Linux บน ARM ผ่านคำสั่ง SSH ก่อนครับและสั่งรันด้วยคำสั่งคอมพิวเตอร์ที่ควบคุม I/O ของบอร์ดโดยตรงทดลองสั่งทีละ Channel จาก 1-4 เพื่อดูการทำงานของการเติมน้ำเดรนและหมุนซักถ้าทุกอย่างเรียบร้อยก็ใกล้ใช้งานได้แล้วต้องพักไปเขียนโปรแกรมก่อน การเขียนโปรแกรมจะออกแบบให้ผู้ใช้สามารถโปรแกรมการซักตามต้องการได้และบันทึกโปรแกรมซักได้ 10 รูปแบบ ผมออกแบบให้ผู้ใช้ภาษาไทยได้ เช่น เติมน้ำ 5 นาที ซัก 5 นาที หรือหมุน 10 วินาที ภาษาง่ายๆแบบนี้เพื่อให้ผู้ใช้เข้าใจการตั้งค่าได้ทันทีครับ แต่ส่วนนี้จะต้องมีโปรแกรมตรวจไวยากรณ์ด้วย เพื่อการผู้ใช้ตั้งค่าผิด หากผิดก็จะต้องแจ้งให้ผู้ใช้ทราบและแก้ไขก่อนเริ่มระบบซักครับ ผมได้เขียนโปรแกรมทั้งหมดด้วยภาษา C++ นะครับ เพราะว่าตัวบอร์ด ARM ที่เราใช้ควบคุมเครื่องมันราคาถูก ไม่ได้มีพลังประมวลผลสูงอะไร จึงไม่เหมาะกับพวกภาษาสคริปต์ แต่เหมาะกับภาษาที่คอมไพล์เป็นไบนารีอย่าง ASM C หรือ C++แม้กระทั่งโปรแกรมเว็บแอปที่ให้ผู้ใช้สั่งเครื่องซักผ้านี้ก็จะเขียนด้วย C++ ทั้งหมด ทั้งสั่งงาน I/O ควบคุมการไหลของเว็บและระบบแชทบอท AI ที่ผู้ใช้สั่งมา ส่วนโปรแกรมหลักจบ
บที่ไฟล์เดียว เน้นการเป็น static มากกว่า share library พึ่ง dependency ให้น้อยที่สุด ถ้าอัปเดตระบบปฏิบัติการก็จะไม่มีผลต่อโปรแกรมนี้ copy ไปใช้งานเครื่องอื่นก็ง่าย ส่วนการเขียนโปรแกรมสำหรับงานระบบฝังตัวแบบนี้มีรายละเอียดพอสมควรเลย ซึ่งในสายงานนี้จะต้องเชี่ยวชาญทั้งระบบ Linux และรู้เรื่องฮาร์ดแวร์เพื่อควบคุมเครื่องด้วย อาจจะต้องเล่ายาว ไว้ว่างจะมาเล่าให้ฟังนะครับ หลังจากโปรแกรมเสร็จ ผมจะลงใน ARM และควบคุมการเริ่มต้นโปรแกรมด้วย Systemd ซึ่งมีใน Linux แทบทุกระบบ ข้อดีคือควบคุมการรันได้ง่าย รีโมทไปตรวจสอบสถานะเบื้องหลังได้ โดยโปรแกรมจะทำงานหลังเน็ตเวิร์ก Wi-Fi เชื่อมต่อแล้วเท่านั้น ส่วนเชื่อม Wi-Fi นี่แหละเป็นส่วนที่ทำงานช้า แปลว่าหลังเราเปิดสวิตช์เครื่องแล้ว เราต้องรอสักแป๊บหนึ่งเพื่อให้ระบบพร้อมทำงาน จากที่ทดลองก็ราว1 นาทีก่อนจะพร้อมซักได้ การเขียนโปรแกรมก็อาจจะเป็นส่วนที่ใช้เวลามากกว่าส่วนอื่น ซึ่งผมใช้เวลาช่วงว่างจากงานเท่านั้นนะครับ วันละ 10-45 นาที แล้วแต่วัน ประมาณ 1 สัปดาห์ก็เสร็จครับ ซึ่งในระหว่างนี้ผมก็ยังซักผ้าปกติ บางครั้งก็ต้องสลับสายกลับมาเป็นโหมดธรรมดา แต่ข้อดีระบบนี้คือ เราสามารถสลับสายกลับมาเป็นแบบเดิมเพื่อซักแบบธรรมดาได้ง่ายมาก กรณีที่ระบบควบคุมมีปัญหาต้องซ่อม ก็สามารถสลับมาเป็นแบบธรรมดาได้เลย หลังจากดัดแปลงให้เป็นอัตโนมัติแล้ว ชีวิตสะดวกสบายมากขึ้นเลยทีเดียว ซักเป็น100 รอบแล้วก็ยังทำงานได้ที ทนทาน เสถียร มีความสุข ไม่ต้องเหนื่อยเดินไปเปิดปิดน้ำ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ